กันยายน 2561 นะครับ มีพายุกำลังมา ผมอัดเสียงของธรรมชาติ ตอนแรกนี่ก็จะมีผ้าถุงมือเนี่ยไปอุดตรงลำโพงนะครับ แต่เดี๋ยวตอนนี้จะไม่อุดแล้วนะครับ จะฟังเสียงว่ามันต่างกันหรือเปล่านะครับ เสียงเวลาที่พายุพัดใบไม้ เวลาประมาณบ่าย 4 โมงทางนู้นคือเทือกเขาภูเขาเชียงดาวนะครับอำเภอเชียงดาวที่ผมยืนอยู่ที่ท่าที่อำเภอแม่แตงว่าจะตักผ้ามาตากนะครับบ้านยังสร้างไม่เสร็จแรงมากเสียงก็คล้ายๆเสียงคลื่นทะเลหลังฟ้าร้องเมื่อกี้นี้ผมใช้ถุงมืออุดตรงรูลำโพงแล้วนะครับช่อง YouTube ลิโชคนะครับผมสิทธิโชคเป็นกัจจยะอัดเสียงนะครับถ่ายภาพธรรมชาติมาให้ฟังเย็นสบายดีมากเหมือนอยู่ข้างทะเลครับตอนนี้จะนำถุงมือออกจากลำโพงร่องนะครับ